안녕하세요. สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요. สวัสดีค่ะ พระเจ้ารักทุกคนครับ พระเจ้ารักทุกคนนะคะ เชื่อไหมครับ เชื่อไหมคะ 오케이. 우리 성도님들끼리 서로 인사하겠습니다. บอกกับเพื่อนข้างๆนะคะว่าพระเจ้ารักคุณ 자, 오늘 본문의 말씀 읽도록 하겠습니다. วันนี้นะคะเราจะมาดูในพระคำนะคะเอเฟซัสนะคะบทที่5ข้อที่15ถึง16นะคะเพราะฉะนั้นจงระวังในการดำเนินชีวิตให้ดีอย่าเหมือนคนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญาจงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย 미국의 존 파이퍼 목사님의 설교 중에 삶을 낭비하지 말라라는 설교가 있습니다. ในคำเทศนานะคะอาจารย์จอห์นไพเพอร์นะคะได้มีคำเทศนาหนึ่งไว้นะคะก็คืออย่าใช้ชีวิตอย่างคนสูญเปล่า 설교 중에 비극적인 삶이 무엇인지에 대해서 두 가지 이야기를 통해 설명해 주십니다. ระหว่างที่เทศนานะคะอาจารย์จอห์นได้อธิบายว่าชีวิตที่น่าเศร้าคือชีวิตที่ผ่านเรื่องราว2เรื่องราวค่ะ 첫 번째 이야기는 카메룬에서 사역하시던 두 분의 선교사님들이 돌아가셨다는 이야기입니다. เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องของมิชชันนารีนะคะผู้หญิง2คนนะคะที่ได้เสียชีวิตขณะที่เขาได้ไปรับใช้ที่แคเมรูนค่ะ 한 분은 간호사이고 또 한 분은 의사인데 나이는 80대 후반입니다. คนหนึ่งนะคะเป็นพยาบาลค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นแพทย์ค่ะซึ่งทั้งคู่นะคะเป็นสาวโสดทั้งคู่แล้วก็อยู่ในช่วงอายุประมาณ80ปลายๆแล้วค่ะ 이 두 분의 선교사님들은 가난하고 병들고 예수님을 알지 못하는 자들에게 예수님을 전하기 위해 이 마을 저 마을로 차를 타고 운전해 다니다가 브레이크 고장으로 차가 낭떠러지에 떨어져서 돌아가셨다는 겁니다. ขณะที่ทั้งสองคนนะคะกำลังเดินทางไปยังหมู่บ้านหนึ่งนะคะจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อเผยแพร่พระวจนะของพระเจ้านะคะแต่ว่าได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะเบรกของรถที่ได้ขับไปนะคะแตกและทั้งคู่ตกหน้าผาค่ะและทำให้ทั้งคู่เสียชีวิตค่ะ 존 파이퍼 목사님이 성도들에게 이렇게 질문합니다. 여러분 이 이야기가 비극입니까? 라고 묻습니다. โอเคอาจารย์จรนะคะได้ถามนะคะกับพี่น้องที่คริสตจักรของอาจารย์จรว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้าหรือว่าเป็นโศกนาฏกรรมหรือไม่ 평생 가난하고 병든 자들을 돌보며 몇 시간 거리에 있는 자들을 찾아다니면서 복음을 전하다가 한순간의 사고로 목숨을 잃은 것이 여러분 비극입니까? 라고 성도님들한테 묻습니다. ทั้งสองคนนะคะใช้ชีวิตดูแลคนยากคนจนนะคะแล้วก็ผู้ป่วยแล้วก็เผยแพร่พระวจนะคำของพระเจ้านะคะให้แก่ผู้คนที่อยู่ห่างไกลค่ะอาจารย์จรเลยถามพี่น้องที่คริสตจักรว่าเรื่องนี้เป็นโศกนาฏกรรมหรือไม่ที่ทั้งสองคนต้องจากโลกนี้ไปด้วยอุบัติเหตุ 존 파이퍼 목사님이 이렇게 말씀하십니다. 절대 비극이 아닙니다. และอาจารย์จรนะคะตอบว่าสิ่งนี้ไม่ใช่โศกนาฏกรรมหรือเรื่องที่น่าเศร้าแต่อย่างใด 그리고 두 번째 이야기를 하시면서 이 이야기가 진짜 비극입니다라고 말씀하십니다. และอาจารย์นะคะได้บอกเรื่องที่2และเล่าเรื่องที่2นะคะว่าเรื่องนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าและเป็นโศกนาฏกรรมจริง 두 번째 이야기는 어떤 잡지에 실린 기사를 소개하는데 기사의 제목은 이른 시작, 이른 은퇴입니다. ๆเรื่องที่2นะคะเป็นเรื่องที่แนะนำบทความที่ปรากฏในนิตยสารเล่มหนึ่งนะคะซึ่งบทความนั้นชื่อว่าเริ่มเร็วเกษียณเร็วค่ะ 기사의 내용은 50대의 젊은 부부가 이른 은퇴를 하고 캠핑카를 구입하고 미국 전역을 다니면서 여행을 즐기고 취미 생활을 하고 바닷가에서 조개 껍질을 주우며 삶을 즐기는 이야기였습니다. บทความนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เล่าเกี่ยวกับคู่สามีภรรยาวัยใกล้เกษียณค่ะ
พวกเขานะคะซื้อรถบ้านเพื่อที่จะท่องเที่ยวไปรอบๆสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ทำงานอดิเรกที่พวกเขาชอบทำกัน 그래서 존 파이퍼 목사님은 이것이 바로 비극입니다라고 말씀하십니다. เขาใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานใช่ไหมคะ และอาจารย์จอห์นได้บอกว่าเรื่องนี้ต่างหากที่เป็นโศกนาฏกรรมหรือเรื่องที่น่าเศร้าจริง 그리고 회중에게 제발 이 삶을 동경하지 말라고 간청합니다. ๆ และอาจารย์จอห์นนะคะได้บอกกับพี่น้องที่คริสตจักรว่า อย่าใช้ชีวิตและอย่าปรารถนาที่จะมีชีวิตแบบสามีภรรยาคู่นี้นะคะ 사랑하는 성도 여러분, 세상에서 열심히 살다가 노후를 편안하게 사는 것이 여러분 왜 비극입니까? ทุกท่านคะเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างยากลำบากเนี่ยแค่เราอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวัยเกษียณทำไมจึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าทำไมถึงเป็นโศกนาฏกรรมคะ 왜냐하면 우리의 삶은 우리의 것이 아니기 때문입니다. เพราะชีวิตของเราไม่ใช่ของเราแต่ชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าค่ะ 로마서 14장 8절 말씀에 바울은 이렇게 말합니다. ในโรมนะคะบทที่ 14 ข้อที่ 8 นะคะอาจารย์เปาโลได้กล่าวใช่ค่ะอาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ว่า ถ้าเรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระองค์ผู้เป็นเจ้า และถ้าเราตายก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือตายไปก็ตาม เราก็เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า 내 삶을 지금까지 내 것인 줄 알고 내 마음대로 살았는데 성경 말씀에서 뭐라고 말씀하십니까? 우리는 주님의 것이요라고 말씀하고 있습니다. เราใช้ชีวิตแบบที่เป็นชีวิตของเรา แต่ว่าพระเจ้าบอกกับเราว่าอะไรคะพระเจ้าทรงตรัสกับเราว่าเราเป็นของพระเจ้า 우리 옆에 있는 분들과 이렇게 인사하도록 하겠습니다. 우리는 주님의 것입니다. หันไปทักทายกับคนข้างๆนะคะแล้วบอกว่าพวกเราเป็นของพระเจ้า MMA 컵, เอเมน MMA 컵, เอเมน 아멘. 하나님의 말씀대로 우리의 삶을 주님께 드리는 저와 여러분 되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. ขออวยพรทุกท่านนะคะ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ให้เราอุทิศชีวิตของเราให้กับพระเจ้าตามพระวจนะคำของพระองค์ค่ะ 저는 오늘 본문의 말씀을 통해 세월을 아끼라라는 제목으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. วันนี้นะคะอาจารย์คิมอยากจะแบ่งปันคำเทศนาในหัวข้อใช้เวลาอย่างคุ้มค่าค่ะ 오늘 본문에서 세월을 아끼라라는 의미는 시간을 아껴라, 시간을 조금만 덜 사용해라라는 의미가 아닙니다. ในคำแบ่งปันวันนี้นะคะ ความหมายของคำว่าใช้เวลาอย่างคุ้มค่าไม่ได้หมายถึงการประหยัดเวลาหรือว่าใช้เวลาให้น้อยลงนะคะ 여기서 아끼다라는 단어의 원어를 보면 엑사그라조라고 하는데 값을 지불하다, 구속하다라는 의미가 있습니다. ในภาษากรีกนะคะสำหรับคำว่าประหยัดเวลาหรือว่าคำว่าใช้เวลาอย่างคุ้มค่าหวงแหนคือคำว่า exagorazo นะคะซึ่งแปลว่าการจ่ายราคาเพื่อไถ่ถอนค่ะ 그러니까 아끼다, 엑사그라조라는 조는 시간을 헛되이 보내지 말고 의미 있게 가치 있게 보내라는 뜻입니다. ดังนั้นนะคะ exagorazo นะคะแปลว่าอย่าเสียเวลาไปเปล่าๆและจงใช้เวลาอย่างมีคุณค่าและมีความหมายค่ะ 제가 여러분에게 질문을 해보도록 하겠습니다. 여러분은 시간을 어떻게 보내고 계십니까? อาจารย์คิมนะคะอยากถามกับพวกเราทุกคนนะคะว่าทุกท่านใช้เวลาอย่างไร 여러분의 시간을 가치 있고 의미 있게 보내십니까? 아니면 여러분의 삶을 즐기는데 그 시간을 사용하고 계십니까? ทุกท่านใช้เวลาอย่างมีคุณค่าและมีความหมาย หรือทุกท่านกำลังใช้เวลาอย่างเพลิดเพลินไปกับชีวิตเนื้อหนังของท่าน 로마서 8장은 이 세상에서 보내는 시간을 이렇게 표현하고 있습니다. ในโรมนะคะบทที่ 5 อธิบายเกี่ยวกับเวลาบนโลกนี้ไว้ว่า เพราะว่าคนทั้งหลายที่ดำรงอยู่ตามเนื้อหนังก็สนใจสิ่งที่เป็นเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่ดำรงอยู่ตามพระวิญญาณก็สนใจสิ่งที่เป็นของพระวิญญาณ 첫째, 육신을 따르는 자, 육신을 따르는 자가 여러분 어떤 사람입니까? ประการแรกนะคะคือผู้ที่ประพฤติตามเนื้อหนัง
คนที่ประพฤติตามเนื้อหนังของตนนี้เป็นคนแบบใดคะ 자신의 삶을 즐기기 위해서만 살고 오직 그것에만 관심이 있는 사람입니다. คนที่ทำตามเนื้อหนังก็คือคนที่ใช้ชีวิตเพื่อความสุขและก็ความสนใจของตนเองเพียงเท่านั้น 둘째는 영을 따르는 사람인데 여러분 영을 따르는 사람이 어떤 사람입니까? ในประการที่สองนะคะผู้ที่ปฏิบัติตามพระวิญญาณ คือคนที่ใช้ชีวิตแบบใดคะ 자신의 삶을 즐기는 데에는 전혀 관심이 없고 오직 주님이 기뻐하신 일이 무엇인지 그것에만 관심이 있는 사람입니다. บุคคลที่ใช้ชีวิตตามพระวิญญาณก็คือบุคคลที่ไม่สนใจที่จะใช้เวลาอย่างสนุกสนานไปกับชีวิตของตนเองนะคะ แต่สนใจเพียงสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเท่านั้น 로마서 8장 6절 말씀에 보면 육을 따르는 사람과 영을 따르는 사람의 삶의 끝, 삶의 마지막이 어떻게 되는지 이렇게 말씀하고 있습니다. ในโรมนะคะบทที่ 8 ข้อที่ 6 นะคะ กล่าวไว้ว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข 육신을 따르는 자, 삶을 즐기는 사람의 삶의 끝은 사망, 즉 하나님과의 관계가 끊어져서 지옥에 가는 사람을 의미하고 있습니다. เพราะว่าการตั้งใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย และการตั้งใจอยู่กับพระวิญญาณก็คือชีวิตและความสุขสบาย ปลายทางของชีวิตสำหรับผู้ที่ดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง แล้วก็เพลิดเพลินไปกับชีวิตของตนก็คือความตาย ซึ่งคนที่ใช้ชีวิตมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เขาก็จะได้ไปในแผ่นดินสวรรค์นะคะ ในส่วนของคนที่ใช้ชีวิตอย่างตามใจเนื้อหนังเขาก็ปลายทางของเขาก็อยู่ที่การตกไปในบึงไฟนรกนั่นเอง 영을 따르는 자, 주님이 기뻐하시는 것에만 관심이 있는 삶의 끝은 생명과 평안인데, 즉 영생을 얻고 천국 백성이 된다는 의미입니다. ถ้าเราใช้ชีวิตตามพระวจนะคำของพระเจ้านะคะตามความพอพระทัยของพระเจ้านะคะปลายทางของเราก็คือชีวิตที่สุขสบายนะคะนั่นก็คือชีวิตนิรันดร์ใช่ไหมคะและเราก็จะได้เป็นประชากรบนฟ้าสวรรค์ของพระเจ้า 사랑하는 성도 여러분, 하나님의 말씀을 통해서 저와 여러분이 무엇을 따르고 있는지 알 수 있습니다. ทุกท่านคะโดยผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้าเราจึงสามารถรู้ว่าเราต้องปฏิบัติตามอะไรและเรารู้ว่าเราจะต้องติดตามใครนะคะ 그리고 무엇을 따라야 하는지도 알 수 있습니다. และเราก็รู้ว่าผู้ที่เราต้องติดตามนั้นคือผู้ใด 마태복음 7장 13절에서부터 14절 말씀에 ในมัทธิวนะคะบทที่ 7 ข้อที่ 13 ถึง 14 นะคะ กล่าวไว้ว่าจงเข้าไปทางประตูแคบเพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างนั้นนำไปถึงความพินาศและคนทั้งหลายที่เข้าไปทางนั้นมีมาก เพราะประตูที่แคบและทางที่ลำบากนั้นนำไปสู่ชีวิต และพวกที่มาพบก็มีน้อย 넓은 문으로 가는 사람들은 찾는 사람들이 많다고 그랬습니다. ทำไมคนที่ผ่านประตูกว้างถึง 왜 사람들이 넓은 문으로 가기를 원하겠습니까? ทำไมคนบนโลกนี้เขาถึงต้องการที่จะผ่านประตูกว้างเข้าไปคะ 넓은 문에는 사람들이 관심이 있는 것들이 많이 있기 때문입니다. เพราะว่าประตูกว้างมีสิ่งมากมายที่ผู้คนเขาสนใจอยู่ 만약에 넓은 문 앞에 안내문이 있다면 아마 이런 문구가 있을 것 같습니다. 넓은 문으로 들어오면 모든 것이 공짜입니다. หากมีป้ายนะคะติดไว้หน้าประตูกว้างนั้น ก็คงจะเขียนไว้ประมาณว่า เข้าประตูกว้างนี้ฟรีทุกสิ่ง 내가 좋아하는 음식, 비싼 음식, 한식, 일식 등등이 공짜입니다. อาหารที่เราอยากกินอาหารมื้อโปรดอาหารราคาแพงอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นทุกอย่างฟรีค่ะ 저는 킹크랩을 먹어보고 싶은데 아직 먹어보지 못했습니다. 왜냐하면 킹크랩은 아주 비싸기 때문입니다. อาจารย์คิมเองนะคะอยากกินปูอลาสก้ามากค่ะอยากลองทานนะคะแต่ว่ายังไม่เคยลองทานเลยเพราะอะไรคะเพราะว่ามันแพงนั่นเองค่ะ 여러분 이 넓은 문으로 들어가면 이 비싼 킹크랩도 공짜입니다. แต่ถ้าเราเข้าประตูกว้างนี้ไปนะคะเราจะสามารถกินปูที่มีราคาแพงมากๆได้ฟรีค่ะ 그리고 내가 사고 싶은
최신 아이폰, 최신 아이패드 역시 공짜입니다. ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad ที่เราอยากได้นะคะ ทุกอย่างล้วนฟรีทั้งหมดค่ะ 우리 자매들은 명품 가방, 예쁜 옷들도 다 공짜입니다. และสาวๆนะคะก็คงจะได้กระเป๋าแบรนด์เนมที่อยากได้นะคะเสื้อผ้าสวยๆและทุกอย่างก็ได้มาฟรีทั้งหมดค่ะ 여러분이 관심 있는 것들이 언제까지 공짜일까요? แล้วสิ่งที่ฟรีเหล่านี้เนี่ยจะฟรีไปถึงตอนไหนคะ 하루만, วันเดียวหรือเปล่าคะ 일주일, หรือว่า1 สัปดาห์คะ 한 달, หรือว่า1 เดือนคะ 1년, หรือว่า1 ปีคะ 10년뿐만 아니라 평생 공짜입니다. ไม่ใช่แค่10 ปีแต่ฟรีตลอดไปค่ะ แต่ 단, แต่นะคะ 넓은 문으로 들어가려면 단 하나, 성경은 절대로 가지고 갈 수 없습니다. แต่มีสิ่งหนึ่งมีกฎข้อหนึ่งคือ ถ้าเราเข้าไปในประตูกว้าง เราจะไม่สามารถนำสิ่งหนึ่งไปได้ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือพระคัมภีร์หรือพระวจนะคำของพระเจ้า 여러분 이 한 가지만 약속한다면 모든 것이 여러분이 좋아하고 원하는 모든 것이 다 평생 공짜가 되는 것입니다. หากเรายอมรับข้อเสนอข้อนี้เพียงข้อเดียวนะคะ ทุกอย่างในชีวิตของเราจะได้มาฟรีๆเลยค่ะ 여러분 어떻습니까? ทุกท่านคิดว่ายังไงบ้างคะ 좋으십니까? ดีไหมคะ 쓰디어 갑쓰디어 쓰디어. ไม่ดีใช่ไหมคะ ไม่ดีสุดยอดเลยนะคะ 그런데 정말로 평생 성경이 없이 산다면 어떻게 될까요? ถ้าชีวิตของเราเนี่ยไม่มีพระวจนะคำจะเกิดอะไรขึ้นคะ 우리 젊은 친구들은 별로 그렇게 생각이 별로 없습니까? เคยลองคิดไหมคะ 그러면 평생 스마트폰이 없이 산다면 어떻게 될까요? แล้วถ้าชีวิตของเรานะคะลองคิดดูว่าถ้าชีวิตของเราเนี่ยไม่มีสมาร์ทโฟนใช้เลย เราจะอยู่กันยังไงคะ 그거는 좀 심각한 문제가 되나요? พอลองคิดแล้วมันก็แบบยากเหมือนกันเนาะในสมัยนี้ใช่ไหมคะว่าเราต้องมีสมาร์ทโฟนใช้ 여러분 평생 성경이 없이 산다는 것은 하나님의 뜻대로 사는 것이 아니라 내 마음대로 내 뜻대로 산다는 것입니다. แล้วก็ในการใช้ชีวิตที่ปราศจากพระคัมภีร์หรือพระวจนะคำของพระเจ้านะคะไม่ใช่การดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า นั่นก็หมายถึงว่าเราใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการแล้วก็พอใจ 내 뜻대로 산다는 것은 내가 삶의 기준이 되는 것입니다. การใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการหมายถึงการใช้ชีวิตตามมาตรฐานหรือว่าตามเนื้อหนังนั่นเองนะคะ 다른 표현으로는 내가 내 삶의 주인이 되는 것입니다. หรือเรียกอีกอย่างก็คือ เราเป็นเจ้าของชีวิตของเราเอง 아담과 하와가 선악과를 먹게 한 사탄의 의도가 바로 선악과를 먹으면 너도 하나님처럼 될 수 있다라는 것입니다. ซึ่งเหมือนกันกับเจตนาที่ซาตานล่อลวงอาดัมและเอวานะคะว่าให้กินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว ถ้าเจ้ากินผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วเนี่ยเจ้าก็จะกลายเป็นเหมือนพระเจ้าได้นะ 하나님의 뜻이 아닌 자기의 뜻대로 살라고 합니다. นั่นก็คือการล่อลวงให้อาดัมและเอวาดำเนินชีวิตตามความต้องการของตัวเองนะคะไม่ใช่ตามพระประสงค์ของพระเจ้า 여러분 절대 속지 마시길 소망합니다. แล้วเรานะคะหวังว่าพวกเราเนี่ยจะไม่ถูกมารซาตานล่อหลอกลวงเรานะคะ 내 마음대로 내 뜻대로 사는 인생은 망하는 인생입니다. ชีวิตที่ดำเนินไปตามสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่เราปรารถนาคือชีวิตที่เต็มไปด้วยความล้มเหลวค่ะ 이스라엘 백성들이 왜 남유다와 북이스라엘로 분열됐으며 왜 망했습니까? เหตุใดคะชาวอิสราเอลจึงถูกแบ่งออกเป็นอาณาจักรยูดาห์ทางตอนใต้ และอาณาจักรอิสราเอลทางตอนเหนือ นั่นเป็นเพราะพวกเขาได้พบแล้วก็เป็นเหตุให้เขาได้พบความพินาศใช่ไหมคะ 지도자들이 하나님의 뜻이 아닌 자기들의 마음대로 살았기 때문입니다. นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ดำเนินตามพระประสงค์ของพระเจ้านั่นเองค่ะ 성경은 이 넓은 문을 멸망으로 인도하는 문이라고 말씀하고 있습니다. พระคัมภีร์นะคะกล่าวว่าประตูกว้างนี้เป็นประตูที่นำไปสู่การทำลายล้าง 이 세상 잠깐의 삶을 즐기는 것 때문에 영원한 하나님의 나라를 여러분 포기하시겠습니까? เราจะยอมทิ้ง
แผ่นดินสวรรค์ทิ้งชีวิตนิรันดร์ของเราเพื่อความสุขชั่วคราวบนโลกนี้หรือเปล่าคะทุกท่าน 여러분 이 세상의 즐거움을 포기해야 영원한 하나님의 나라를 얻을 수 있음을 믿으시길 주님의 이름으로 축복합니다. ขออวยพรทุกท่านนะคะในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะให้เชื่อว่าเราจะละทิ้งความสุขสบายบนโลกใบนี้ เพื่อไปสู่แผ่นดินสวรรค์นิรันดร์นะคะ 그러면 저와 여러분이 가야 할 영생의 길은 무엇입니까? แล้วเส้นทางที่จะพาเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ไปสู่แผ่นดินสวรรค์ที่เราต้องดำเนินตามคืออะไรคะ 넓은 문이 아니라 좁은 문입니다. ไม่ใช่ทางประตูกว้าง แต่เป็นประตูแคบที่เราต้องดำเนินตามนะคะ 좁은 문은 찾는 자가 적고 길이 협착하다고 말씀하고 있습니다. ว่ากันว่าประตูแคบเนี่ยทั้งยากลำบากนะคะแล้วก็มีผู้ที่จะได้พบในยากเส้นทางก็ยากลำบากด้วย 좁은 문도 역시 안내문이 있다면 아마 이런 문구가 있을 것입니다. 모든 것이 불편합니다. ถ้ามีป้ายแปะอยู่ที่หน้าประตูแคบนะคะก็คงจะเขียนไว้ประมาณว่าทุกอย่างทางนี้ไม่สะดวกสบายและยากลำบาก 그리고 모든 것이 부족합니다. และทุกอย่างก็ยังคงขาดแคลนอยู่ 그리고 모든 것이 열악합니다. และทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งที่ได้มายากลำบาก 그리고 가장 중요한 것은 대가를 치러야 한다는 것입니다. และข้อสำคัญเลยก็คือทางประตูแคบนี้มีราคาที่ต้องจ่าย 여기서 대가를 치러야 한다는 것은 여러분 어떤 것입니까? 예수님의 제자가 된다는 것입니다. ราคาที่ต้องจ่ายนี้คืออะไรคะนั่นก็คือการที่ได้เป็นสาวกของพระเยซูนั่นเองค่ะ 마가복음 8장 34절 말씀을 이렇게 말씀하고 있습니다. ในมาระโกนะคะบทที่ 8 ข้อที่ 34 กล่าวไว้ว่า พระองค์จึงทรงเรียกฝูงชนกับพวกสาวกให้เข้ามา แล้วตัดกับพวกเขาว่า ถ้าใครต้องการจะตามเรามา ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง รับการเขนของตนแบกตามเรามา 예수를 따르려거든 예수님의 제자가 되려면 두 가지를 해야 되는데 첫째 자기를 부인해야 됩니다. หากต้องการนะคะที่จะติดตามพระเยซูนะคะหากต้องการที่จะเป็นสาวกของพระเยซูมีสองสิ่งที่เราต้องทำสิ่งแรกคือการปฏิเสธเนื้อหนังของเราค่ะ 이 말은 내 고집, 내 계획, 내 감정, 내 욕심을 버려야 하고 포기해야 한다는 것입니다. นั่นหมายถึงเราจะต้องปล่อยวางและละทิ้งความดื้อรั้น แผนการบางอย่างของเรา ความรู้สึกของเราและความโลภของเราไว้ 베드로도 예수님을 따르기 위해 포기한 것들이 있었습니다. เปโตรเองนะคะก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องละทิ้งเพื่อติดตามพระเยซูใช่ไหมคะ 누가복음 5장 11절 말씀에 ถ้าเราดูในลูกานะคะบทที่ 5 ข้อที่ 11 จะกล่าวไว้ว่าเมื่อนำเรือมาถึงฝั่งแล้ว พวกเขาก็สละทุกสิ่งทุกอย่างและตามพระองค์ไป 여기서 모든 것은 어부인 베드로에게 있어서 가장 중요한 배와 그물을 버렸다는 것입니다. คำว่าทุกสิ่งของเปโตรในที่นี้นะคะหมายถึงการที่เปโตรซึ่งเป็นชาวประมงใช่ไหมคะเขาจะต้องสละเรือของเขาและอวนซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากินและสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาไป 가장 중요하고 가장 소중한 것을 버려야만 예수를 따르는 제자가 될 수 있다는 것입니다. การที่เราจะได้เป็นสาวกของพระเยซูได้นั้น เราจะต้องสละสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าที่สุดของเราไป 우리 한국에서 우리 청년들도 자신의 뜻을 자신의 것을 버리고 이곳에 왔습니다. อนุชนชาวเกาหลีนะคะที่มาที่นี่นะคะ ทุกคนมีแผนการและสิ่งที่เขาจะต้องละทิ้งไว้ในเกาหลีเหมือนกันนะคะ 아마 친구들이나 가족들이 아마 우리 친구들한테 이렇게 얘기했을지도 모릅니다. 야, 너 정신 나갔냐? 지금 때가 올 텐데 태국에 1년씩이나 간다는 거야. 말 돼? บางทีนะคะเพื่อนหรือคนในครอบครัวของเขาเนี่ยอาจจะพูดกับเขาว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ตอนนี้สิ่งที่ควรทำคืออะไรทำไมถึงเลือกที่จะไปประเทศไทย1 ปีฟรีๆแบบนี้ 뺀 퍼가. 야, 다른 친구들은 열심히 공부하거나
자기 개발하거나 열심히 일을 해가지고 돈을 모은다는데 너는 1년 동안 태국 가서 돈 버는 것도 아니고 뭐하러 의미 없이 시간을 낭비하러 가냐? อันนี้รับบทพ่อ พ่อ รับบทพ่อนะคะรับบทพ่อคุยกับอนุชนเกาหลีนะคะ ผมไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ รับบทพ่อให้ทำให้ดูนะคะ บอกว่าเพื่อนบางคนเนี่ยเขาเรียนหนักพัฒนาตัวเอง หรือทำงานเพื่อที่จะเก็บตังค์แต่ว่าพวกเธอเนี่ยไปที่ประเทศไทยเนี่ย1 ปีฟรีๆโดยที่เธอคิดเหรอว่าเธอจะไปหาตังค์ที่นั่นได้ ประมาณนี้นะคะ 예수님을 안 믿는 사람들의 눈에는 그저 시간을 낭비하러 갔다고 할지 모르겠습니다. คนที่เขาไม่ได้เชื่อพระเยซูนะคะเขาก็จะคิดว่าการที่อนุชนมาที่ประเทศไทย1 ปีเนี่ยเป็นเรื่องที่เสียเวลามาก 그러나 우리 한국에서 온 청년들은 1년이라는 금보다도 귀한 시간을 오직 하나님을 위해 드린 청년들입니다. ๆแต่อนุชนชาวเกาหลีนะคะเขาคือคนที่สละแล้วก็อุทิศเวลาที่มีค่าเหมือนทองของเขาในช่วงวัยของเขาใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้กับพระเจ้าเพียงผู้เดียวค่ะ 저는 저 친구들의 1년 뒤가 기대가 됩니다. พวกเขานะคะรู้สึกตื่นเต้นนะคะกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของพวกเขาด้วย 매일 성경 2시간을 읽고 매일 1시간 기도를 합니다. สิ่งที่อนุชนเกาหลีทำนะคะทุกวันเลยคือการอ่านพระคัมภีร์วันละ2 ชั่วโมงนะคะและอธิษฐานกับพระเจ้าใช้เวลากับพระเจ้าอีก1 ชั่วโมงในทุกๆวันเลยค่ะ 그러면서 하나님 앞에 머무는 시간을 통해 이들이 얻을 수 있는 것은 돈도 아니요 능력도 아니요 명예도 아닌 주님과의 친밀함을 얻게 될 줄로 믿습니다. พวกเขานะคะใช้เวลากับพระเจ้าโดยที่เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาจะได้รับเนี่ยไม่ใช่เงินนะคะไม่ใช่อำนาจไม่ใช่ชื่อเสียงแต่เป็นการได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าค่ะ 여러분 이 일이 진짜 가치 있는 일입니다. ทุกท่านคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุ้มค่าใช่ไหมคะ 시편 기자는 시편 84편 10절 말씀에 이렇게 고백하고 있습니다. กษัตริย์ดาวิดนะคะได้เขียนไว้ในสดุดีข้อที่8บทที่84ข้อที่10ว่าเพราะวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่า1,000 วันในที่อื่นข้าพเจ้าจะขอเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศของพระเจ้าของข้าพระองค์ดีกว่าอยู่ในเต็นท์ของคนอธรรม 여기서 성전은 하나님께서 임재하시는 것을 의미합니다. ที่นี่คือพระนิเวศของพระเจ้าใช่ไหมคะและเป็นที่ประทับของพระเจ้า 시편 기자는 늘 하나님과 함께하는 것이 그 무엇보다 좋다고 고백하고 있습니다. กษัตริย์ดาวิดนะคะได้เขียนไว้ว่าการอยู่กับพระเจ้าก็ดีกว่าการอยู่ในที่อื่นใด 여러분 주님과 친밀한 사람이 죄를 가까이 할 수 있겠습니까? ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเนี่ยจะเข้าใกล้บาปไหมคะทุกคน 주님과 친밀한 사람이 불순종할 수 있겠습니까? ผู้ที่อยู่ใกล้กับพระเจ้าเนี่ยจะไม่เชื่อฟังพระองค์ได้ไหมคะ 주님과 친밀한 사람은 다윗과 같이 하나님이 기뻐하시는 사람이 되는 줄 믿으시길 주님의 이름으로 축복합니다. ขออวยพรทุกท่านนะคะในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะให้ทุกท่านจงเชื่อว่าผู้ที่ใกล้ชิดพระเจ้าและเป็นผู้ที่เชื่อฟังพระเจ้าจะเป็นผู้ที่พระองค์ทรงพอพระทัยเช่นเดียวกับกษัตริย์ดาวิดค่ะ 우리 한국에서 온 청년들이 1년의 시간을 잘 보낼 수 있도록 여러분 기도해 주시고 격려해 주시길 바랍니다. ขอให้ทุกท่านนะคะช่วยอธิษฐานเผื่อและให้กำลังใจอนุชนชาวเกาหลีของพวกเราด้วยนะคะเพื่อที่พวกเขานะคะจะได้เห็นว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่เขาจะได้ใช้เวลากับพระเจ้าค่ะ ขอบคุณครับ ฝากอธิษฐานเผื่อเด็กๆด้วยนะคะ 두 번째 예수를 따르려면 자기 십자가를 져야 합니다. ประการที่สองนะคะเพื่อที่จะติดตามพระเยซูเราจะต้องแบกกางเขนของเรา 여러분 자기 십자가를 진다는 것이 무엇입니까? 내 자아가 죽어야 된다는 것입니다. การแบกไม้กางเขนสื่อถึงอะไรคะสื่อถึงว่าเราเองก็ต้องตายในฝ่ายเนื้อหนังของเรา 우리가 삶을 살아가면서 내 것을 포기하고 내 것을 버리고 내 자아를 죽이는 것은 정말 힘들고 어려운 것입니다. มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้วก็ลำบากมากๆเลยใช่ไหมคะที่เราจะยอมสละสิ่งที่เราจะใช้ในโลกนี้แล้วเราจะต้องยอมตายในขณะที่เรายังดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้
다른 복음서인 누가복음 13장 24절 말씀에서 이렇게 말씀하고 있습니다. ในลูกานะคะบทที่ 13 ข้อที่ 24 กล่าวไว้ว่าจงเพียรพยายามเข้าไปทางประตูที่คับแคบเราบอกท่านทั้งหลายว่าแม้คนจำนวนมากพยายามจะเข้าไปแต่จะเข้าไม่ได้ 여기서 힘쓰라는 의미는 목숨을 걸고 끝까지 싸워라입니다. ในพระคำนี้นะคะบอกไว้ว่าจงเพียรพยายามความหมายก็คือเราจะต้องเดิมพันด้วยชีวิตและต่อสู้จนถึงที่สุดนะคะ 여러분 무엇을 위해 목숨을 걸고 끝까지 싸우라는 겁니까? 좁은 문으로 들어가기 위해 목숨을 걸고 끝까지 싸우라는 것입니다. ทำไมเราถึงต้องเดิมพันด้วยชีวิตแล้วก็ต่อสู้จนถึงที่สุดคะเพื่อที่จะได้เข้าประตูแคบให้ได้นะคะเราจะต้องต่อสู้จนถึงที่สุดและเอาชีวิตเราเดิมพันเลยว่าเราจะไม่กลับไปสู่เนื้อหนังอีก 왜 좁은 문으로 들어가기를 목숨까지 걸고 싸워야겠습니까? ทำไมคะทำไมเราต้องดิ้นรนเพื่อที่จะเข้าไปในประตูแคบนี้ด้วย 영생을 얻는 것은 교회만 다닌다고 얻을 수 있는 것이 아니고 말씀만 읽는다고 얻을 수 있는 것이 아니기 때문입니다. เพราะว่าการที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่สิ่งที่จะได้มาง่ายๆด้วยการแค่เรามาคริสตจักรทุกวันหรือว่าเราแค่อ่านพระวจนะคัมภีร์เพียงอย่างเดียว 좁은 문이라는 과정을 통과하지 않으면 대가를 지불하지 않으면 영생을 얻는 것은 불가능하다는 것입니다. หากเรานะคะไม่ผ่านประตูแคบนี้หรือเราไม่จ่ายราคานี้เราก็จะไม่สามารถได้รับชีวิตนิรันดร์ได้ค่ะ 사탄은 힘들고 불편한 좁은 길을 왜 택하려고 하느냐라고 유혹할 것입니다. ซาตานนะคะถามกับเราว่าเหตุใดพวกท่านจึงเลือกเส้นทางที่แคบยากลำบากแล้วก็ไม่สะดวกสบายล่ะถามแบบนี้เพื่ออะไรคะเพื่อที่จะล่อลวงเรานั่นเอง 여러분 이 말에 속지 말고 좁은 문으로 들어가기를 힘쓰시는 저와 여러분 되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. ขออวยพรนะคะในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเพื่อที่จะไม่ให้เราถูกล่อลวงด้วยถ้อยคำเหล่านี้นะคะเราจงภาคเพียรแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปในประตูแคบนี้นะคะ 말씀을 정리하겠습니다. เราจะมาสรุปบทคำเทศนาในวันนี้กันนะคะ 여러분에게 주어진 삶이라는 시간을 여러분들은 지금 어떻게 사용하고 계십니까? ถามตัวเองนะคะว่าเราใช้ชีวิตใช้เวลาในชีวิตไปอย่างไร 내 삶이기 때문에 내 마음대로 살고 있습니까? เราใช้ชีวิตตามเนื้อหนังที่เราต้องการเพราะว่าชีวิตของเราเป็นของเราเองหรือเปล่า 다시 한번 기억해야 할 것은 우리는 주님의 것이라는 것을 잊지 않기를 소망합니다. สิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองเสมอนะคะว่าเราจะต้องไม่ลืมว่าเราคือคนของพระเจ้านะคะ 우리의 삶이 주님의 것이기 때문에 육을 따르는 자가 아닌 영을 따르는 자가 되어야만 합니다. และเพราะชีวิตของเราเป็นของพระองค์เราจึงต้องดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ตามเนื้อหนัง 그리고 넓은 문이 아닌 좁은 문으로 들어가야만 합니다. และเราจะต้องเข้าไปในประตูแคบไม่ใช่ประตูกว้างค่ะ 비록 불편하고 답답하다 할지라도 그 길만이 예수님의 제자가 되는 유일한 길이기 때문입니다. ถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากเพียงใดนะคะแต่นั่นคือหนทางเดียวที่จะกลายเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ค่ะ 이 세상을 바라보면 정말 주님이 말씀하신 마지막 때가 다 바로 앞에 온 것 같습니다. เมื่อเรามองดูสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ในทุกวันนี้นะคะดูเหมือนว่าช่วงแห่งยุคสุดท้ายนะคะที่พระเจ้าพูดถึงเนี่ยกำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของเราแล้วใช่ไหมคะ 그때 반드시 우리의 행위대로 하나님이 심판하시는데 우리의 모든 시간을 우리 주님이 기뻐하시는 시간으로 들이시는 저와 여러분 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. เมื่อถึงเวลานั้นนะคะเราจะถูกพิพากษาตามการกระทำของเราอย่างแน่นอนแต่เราจะต้องอุทิศเวลาทั้งหมดของเราให้กับพระเจ้าตามที่พระองค์ทรงพอพระทัยนะคะขอฝากทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะ 이 시간 말씀을 기억하면서 우리 함께 기도하기를 소망합니다. อธิษฐานด้วยกันนะเวลานี้นะคะ 어ธิษฐานด้วยกันครับ อธิษฐานด้วยกันค่ะ 하나님 아버지 하나님이여 주님 โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา 감사합니다. พระพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้า 하나님 인도하여 ขอ 주시옵소서. ที่พระองค์ทรงได้โปรด 하나님 ให้พวกเรา 우리의 ได้ 생각이 อยู่ 우리의 กับพระองค์ 삶이 ณเวลา 하나님 นี้ 변화되게 ก่อนที่ 하여 เราจะได้ 주시옵소서.
ใช้ชีวิต 주여 우리의 ตาม 삶에 개입하여 주시옵시고 ใช้ชีวิตตาม 하나님 내 삶이 아니라 พระประสงค์ของพระชีวิ 아버지의 ต 삶을 การ 아버지 ใช้ 하나님 ชีวิต 하나님께서 ของเรา 원하시는 ก่อน 삶을 ที่เราจะ 하나님 온전히 ทำตาม 살아내는 하나님 저희가 되게 하여 พระประสงค์ 주시옵소서. 우리의 삶이 바뀌어지기 원합니다. 하나님이 기뻐하시는 삶으로 변화되기를 원합니다. 하나님이 원하시는 길로만 가기를 원합니다. 하나님 넓은 길이 아니라 하나님 좁은 길로 걸어가기를 소원하오니 주여 함께 동행하여 주시옵소서. 그 길에 함께 동행하여 주시옵시고 함께하여 주셔서 능히 끝까지 마지막까지 하나님 아버지의 최선을 다해 힘을 다해 목숨을 다해 하나님 아버지의 주님 원하시는 좁은 길로 십자가의 길로만 걸어가는 우리 모두가 될 수 있도록 하나님 허락하여 주시옵소서. 심으신 우리 모든 성도님의 삶 가운데 하나님 개입하여 주시옵시고 하나님 말씀하여 주시옵시고 하나님 아버지의 십자가만 바라보게 하여 주시옵소서. 하나님의 말씀만 아버지의 주여 듣게 하여 주시옵소서. 세상이 이야기하고 세상의 가치관을 따라가는 자들이 아니라 하나님의 말씀만 따라가게 하여 주시옵시고 하나님 예수 십자가만 바라보고 날마다 아버지의 주여 그 길을 걸어갈 수 있도록 하나님 힘을 허락하여 주시옵소서. 하나님 아버지 하나님을 찬양합니다. 주님 아버지 하나님의 주여 주시옵소서.